เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเรามีบอร์ดเกมที่เป็นเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงสวัสดีครับคุณดีโอครับสวัสดีครับถ้าเกิดคุณเห็นคุณดีโอกับผม พร้อมกับชุดสีน้ำเงินแบบนี้รู้ไว้เลยว่าวันนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับคือโครงการ Energy on Board by บ้านปู ใช่แล้วโครงการนี้รอบที่แล้วเนี่ยเป็นบอร์ดเกม Recharge ถูกต้องครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของ Energy Sustainability หรือความยั่งยืนด้านพลังงานแต่ของปีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนหัวข้อใหม่เป็นเรื่องราวของ Driving Thailand's E-Mobility ครับหรือเดินบอร์ดเกมขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าทีมออกแบบก็คือผู้ที่ชนะเลิศในการประกวดโครงการ Energy on Board นี่แหละก็คือน้องปั๊มเพนพรโซเงินก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษภาษา accent นิดนึงแล้วก็น้องอภิรักษ์แก้วพวงหลักๆก็คือวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันเพื่อดูว่าเกมนี้มันสนุกสนานแค่ไหนแล้วก็เป็นการให้ความรู้กับคนดูด้วยคุณอาจจะได้ความรู้อะไรสักอย่างกับการที่เราเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่าสถานีเติมพลังงานไฟฟ้านะครับวันนี้ดีโอจะไม่ได้เล่นด้วยถูกต้องเพราะว่าดีโอเนี่ยเป็นโมเดเลเตอร์ถูกต้องวันนี้เราก็เลยจะมาเล่นกันทั้งหมดไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับแต่มีอีก2ท่านที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับท่านแนะนำตัวเองนะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับลงฮะ สวัสดีครับพี่วัดครับแต่บอร์ดเกมไนท์ครับแหมมีอันนี้แล้วมันสนุกมันจะมาเล่นคน2คนได้ยังไงเกมนี้มันเบสที่4คนเดี๋ยวให้ดีโออธิบายเกมสั้นๆก่อนเริ่มอธิบายอย่างสั้นๆเลยนะฮะเกมนี้เราจะรับบทเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารวมถึงแท่นในการชาร์จก็คือ charging station ด้วยนะครับผมยานยนต์ไฟฟ้าคืออะไรรถ EV เอาเรียกง่ายๆไม่ได้มีแค่รถยนต์นะมีหลายประเภทนี่มีรถบรรทุกมีเรือมีรถมอเตอร์ไซค์รถเมล์ไฟฟ้านี่ก็มีเหมือนกันเยอะแยะมากแต่ละคนก็จะรับหน้าที่ในการผลิตเพื่อป้อนเข้าสู่เมือง EV City แห่งนี้นี่จุดมุ่งหมายของเกมนี้ที่ชื่อว่า EV City คือการทำให้เมืองแห่งนี้กลายเป็นเมือง EV อันนี้อิงจากความเป็นจริงเลยนะในประเทศเราตอนนี้มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าอยู่ก็คือนโยบาย 30@30 ก็คือการที่จะพยายามผลิตยานยนต์ไฟฟ้านะครับประเภท ZEV หรือ Zero Emission Vehicle คือรถไฟฟ้าที่ไม่สร้างมลพิษเลยถูกต้องโอเคพยายามสร้างเข้าไปให้ได้ 30% ของปริมาณยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศเช่นสมมุติถ้าเกิดว่าในปีหนึ่งเนี่ยประเทศเราผลิตยานยนต์ใดๆก็ตามแต่รวมกันได้100 คัน30ในนั้นเนี่ยต้องเป็นยานยนต์ไฟฟ้า30นี่คือ2030หรือเปล่าใช่ครับปีคศ2030เป็นไปได้นะเป็นไปได้คนที่เป็นผู้บริหารเมืองเนี้ยคุณจะทำให้เมืองนี้กลายเป็น EV City ได้หรือไม่ใช่นอกเหนือจากเราจะได้รับบทเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแล้วครับเราก็จะได้มีสิทธิ์รับบทเป็นนายกสมาคมผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่ง EV City เรียกสั้นๆว่าได้เป็นนายกเป็นนายกฉันละสิเรียกว่าเป็นการผลักดันให้เข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำ low carbon society ด้วยซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะฮะก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ Greener and Smarter นะครับซึ่งเป็นแนวทางการดำเนินธุรกิจของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนด้วยนะครับที่ผลักดันการเติบโตของธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานสะอาดครับแล้วก็สร้างระบบนิเวศทางธุรกิจหรือว่า Ecosystem ด้านการบริหารจัดการยานยนต์ไฟฟ้าและขนส่งอย่างครบวงจรหรือประเภทของ E-Mobility นั่นเองโดยการลงทุนในบ้านปู Next นะครับบริษัทย่อยของบ้านปูที่เป็นผู้ให้บริการโซลูชันพลังงานฉลาดชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั่นเองครับก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้เรามีแจกบอร์ดเกมนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันสนุกแค่ไหนครับผมแล้วเดี๋ยวท้ายเกมนี้เรามาบอกกติกานะครับดูให้จบถูกต้องตอนนี้เราทุกคนก็จะได้รับสีคนละ1สีเกมในแต่ละรอบเนี่ยมันจะเล่นเป็นเฟสนะครับผมแบ่งเป็นทั้งหมด6เฟสเริ่มจากการจัดลำดับผู้เล่นนะครับผมซึ่งหากเป็นตาแรกที่เล่นเกมแรนดอมสุ่มได้เลยนะครับผมซึ่งเราได้ทำการสุ่มโดยระบบคอมพิวเตอร์ไฟฟ้าเรียบร้อยครับใช้คำว่าไฟฟ้าเพื่อเข้ากับเต็มเกมก็จะได้ไปนะลำดับในการเล่นจะเริ่มต้นที่สีฟ้าตามด้วยสีเหลืองแล้วก็สีแดงแต่ในอนาคตข้างหน้าทั้งหมดมันจะมีตัวกำหนดอยู่แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันโอเคซึ่งในการสุ่มตาแรกคุณจะได้เงินเริ่มต้นที่ไม่เท่ากันด้วยเริ่มต้นจากผู้เล่นคนแรกนะครับคุณจะได้รับไป20เหรียญคุณสีเหลืองครับคุณรับไป22เหรียญครับส่วนคุณวัฒนชัยคุณคือขาท้ายคุณรับไปเลย24เหรียญหลังจากที่จะลำดับได้เงินเริ่มต้นเสร็จนะครับเฟส2ก็คือรับเงินสนับสนุนจากภาครัฐเนื่องจากว่าเพื่อให้เป็นไปตามนโยบาย 30@30 รัฐจึงต้องช่วยเหลือให้กับเหล่าผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้านี่พวกเราเป็น CEO หมดเลยครับ
โอ้โห ทุกคนก็จะได้เงินสนับสนุนจากรัฐด้วย เริ่มต้นทุกคนจะได้ก่อน 10 เหรียญแน่ๆนะครับถ้าคุณยิ่งผลิตยานยนต์ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่ง charging station เอง รัฐก็จะยิ่งอัดฉีดเงินเข้าไปให้คุณมากขึ้น อ๋อ คือทางรัฐอยากให้ EV City ที่มันเกิดขึ้นไว ถูกรับเงินสนับสนุนจากภาครัฐเสร็จเรียบร้อยครับเข้าเฟสที่3นะฮะก็คือเลือกนโยบายคืออะไรคนที่เป็นนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าแห่ง EV City จะมีสิทธิ์นี้ในการเลือกนโยบาย แล้วใครจะได้เป็นนายกสมาคม คนที่จะได้เป็นนายกสมาคมคือคนที่เล่นเป็นลำดับสุดท้ายของรอบนั้น สวัสดีครับท่านนายกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายแล้วครับอยู่ไปกันเองนะ กันเองใช่ไหมไอ้วัด policy เนี่ยจะมีอยู่ 5 นโยบาย แต่ละนโยบายมีความสามารถที่จะส่งผลกับเกมในรอบนั้นที่แตกต่างกัน 1 ราวเปลี่ยนนายก 1 รอบ ใช่ว่าอย่างนั้น โอเค รอบท่านนายกฮะนโยบายที่ท่านจะเสนอในปีนี้คืออะไรครับผม ในฐานะที่ผมเพิ่งเริ่มต้นกับเป็นนายก ผมจะให้ประโยชน์กับทุกภาคส่วน เพราะฉะนั้นนโยบายแรกที่ผมอยากจะให้กับทุกคนก็คือผมจะเพิ่มเงินสนับสนุนให้ทุกคน เฮ้ย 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 เพราะฉะนั้นนะครับรับเงินสนับสนุนจากรัฐเพิ่มเติม คุณจะได้เงินจากตรงนี้ซ้ำอีกคนละรอบ ก็รับไปเลยคนละ10 เหรียญเต็ม โอ้ สมัยหน้าเรื่องผมนี้นะครับ ได้ครับ อ่ะหลังจากกำหนดนโยบายอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าสู่เฟสต่อไปซื้อขายโทเค็นในการซื้อขายโทเค็นนะฮะก็คือเราจะซื้อวัตถุดิบเพื่อจะมาผลิตยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็จะมีการจ้างลูกจ้างรายวัน ก็คือเราต่างคนต่างเป็นเจ้าของโรงงาน ถูก ที่แย่งของในตลาด ใช่ รวมถึงแรงงานด้วย ถูกครับ นะฮะของแต่ละอย่างนะฮะก็จะอยู่ที่ตลาดตรงนี้อย่างชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นสีเขียว แล้วก็ชิ้นส่วนเรืออันนี้จะเป็นสีฟ้า เริ่มต้นในตลาดเนี่ยถูกที่สุดจะถูกเซตติ้งไว้ที่ 7 เหรียญถ้าเกิดคุณมีสิทธิ์ซื้อก่อน คุณก็จะซื้อในราคาถูก ยิ่งคุณซื้อช้ามันก็จะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักอุปสงค์อุปทาน แต่จะมีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นฟิกคอสราคาแบบเป๊ะๆไม่มีทางเปลี่ยนแปลงยกเว้นแต่เจอนโยบายนะก็คือแรงงานเป็นลูกจ้างรายวัน เริ่มต้นทุกคนจะได้รับการ์ด EVGO คือการ์ดยานยนต์ไฟฟ้านะครับถ้าเกิดว่าพูดเป็นภาษาเกมการ์ดเป้าหมายนั่นแหละ รับไปก่อนคนละ3 ใบทีเนี้ยสิทธิ์ในการซื้อก็จะไล่ตามลำดับการเล่นเริ่มต้นที่พี่บอสก่อนหลักการง่ายๆครับดูว่าการ์ดในมือคุณต้องการสร้างอะไรแล้วคุณก็พยายามซื้อของอันนั้นมานั่นแหละฮะ ผมจะซื้อแบตเตอรี่ 2 ชิ้น ชิ้นละ7 เหรียญครับเริ่มต้นเท่ากับว่าตอนนี้ค่าแบตเตอรี่2 ก้อนนี้อยู่ที่14 เหรียญครับ มอเตอร์ 1 อันครับ ไป7 เหรียญเป็น21ครับ แรงงาน 2 ครับ แรงงานอีก2บวกอีก10ครับเป็น31 เหรียญครับ อืม ตัดสินใจให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผ่านตาไปแล้วคุณหมดสิทธิ์ซื้อในรอบนี้แล้วนะ ซื้อมอเตอร์ไว้ก่อนครับ เอาอีกฮะ เผื่อใช้1 อันนะ 7ครับ ครับ 7 เหรียญเรียบร้อยครับผม คือโรงงานผมก็ซื้อก่อนไง ใช่ เผื่อใช้ ท่านี้ตาพี่ตรงครับซื้ออะไรซะหน่อยไหมล่ะขำๆไปซื้อเรือมาก่อน เอ้ยชิ้นส่วนเรือ ชิ้นส่วนเรือครับผม 7 เหรียญครับ แดง 1 เขียว 1แล้วกัน แดง1เขียว มอเตอร์กับแบตเตอรี่ครับ 1ไปอีกชิ้นละ8เป็น16ครับทำอะไรอีกไหมครับ ไม่ทำแล้วฮะ ไม่ทำแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไปที่พี่วัดครับ ครับผม ท่านนายก จ๋า ท่านจะซื้ออะไรฮะ ผมก็ต้องซื้อเพื่อประโยชน์ของมวลมหาประชาชนของผม สีเขียว 3 ครับ เฮ้ย 3เลยเหรอ ใช่ เฮ้ย บวกกับคนอีก 2 บวกอีก10ครับเป็น36ครับ 36 ครับ อ่ะ ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าเฟสที่ 5 ก็คือเฟสผลิตและในเกมนี้ผลิตนะครับจะมีอยู่หลากหลายกรณีมากแต่หลักๆ ก็คือจากการ์ดบนมือของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบสิ่งที่อยู่บนมือ มีอีก 2 อย่างที่คุณสามารถสร้างได้โดยไม่ต้องสนใจการ์ดบนมือ อย่างแรกก็คือ Charging Station จะต้องใช้มอเตอร์ 3 ชิ้น แล้วก็ใช้คนงาน 2 คนในการสร้าง เมื่อสร้างเสร็จมีบวกคะแนนชิ้นละแต้มด้วย อ๋อ ใช่ แต้มเอาไปทำอะไรฮะ แต้ม แต้มเอาไว้ดูว่าใครชนะตอนท้าย อ๋อ โอเค Charging ถูกต้อง ยังไงฮะ Charging ในการที่จะวางยานยนต์ไฟฟ้าในเกมนี้ได้เนี่ยก็ต้องมีจุดชาร์จรองรับไว้ ยกเว้นถ้าคุณสร้างเรืออันนี้คุณวางได้ เพราะเรือเนี่ยเสมือนว่ามีจุดชาร์จออโต้มาให้อยู่แล้ว คือที่เรือนี่มันใครสร้างแท่นชาร์จให้เนี่ย ทางบ้านปูสร้างไว้ให้แล้ว โอ้บ้านปู นอกจากนี้จุดชาร์จเมื่อคุณสร้างแล้วคุณได้เงินด้วยอุดหนุนจากทางรัฐมาให้นะครับผมกับอีกหนึ่งอย่างที่คุณไม่ต้องมีการ์ดแต่ก็สร้างได้ก็คือรถเมล์ไฟฟ้าก็จะมีของอยู่ต้องใช้แบตเตอรี่ 3 ชิ้นใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ชิ้นใช้คนงาน 3 คน สร้างเสร็จปุ๊บคุณได้เลย 30 เหรียญเต็มๆสำหรับคุณรถเมล์ไฟฟ้า ตอนสร้างคุณไม่ต้องจั่วการ์ดคุณสร้างได้เลย แล้วคุณจะมาจั่วจากในกองเนี้ยสร้าง1คันคุณได้จั่ว2 ใบ เปรียบเทียบกับเป็นวินรถเมย์ถ้าคุณซื้อ 1 อันเอาไปเลย 2 คัน นั่นคือสิ่งที่คุณสร้างได้ในเกมนี้ เริ่มต้นจากคุณสีฟ้า บอสอินดัสทรีสร้างรถไฟฟ้าครับผม ใช้แบตเตอรี่ 2 มอเตอร์ 1 แล้วก็คนงานอีก 2 คนป้าง ท้วนปุ๊บอ่ะ ครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดู
Anatomy Card นิดนึง อันนี้ก็รูปชัดเจนอยู่แล้วว่าสร้างอะไรนะครับ ข้างบนนี้คือสิ่งที่ต้องใช้ เมื่อกี้พี่บอสก็จ่ายไปครบถ้วนนะฮะ ทีนี้เห็นดาวๆอย่างนี้เมื่อไหร่แปลว่าแต้ม นี่คือแต้มที่คุณจะได้เมื่อเอายานยนต์ไปวางไว้ในเมืองได้ คุณสร้างรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ได้ คุณรับไปเลย 27 เหรียญ ถ้าคุณสร้างเสร็จคุณได้เงินแน่ๆ แต่แต้มจะคิดตอนจบเกมหรือไม่อยู่ที่ว่าเอาไปวางในเมืองได้ไหม แต่เงินนี้อาจจะไม่ได้เต็มถามว่าทำไมสังเกตอย่างนี้ก่อน มันมีโลโก้ตรงนี้มันมีสัญลักษณ์อยู่ที่มุมขวาบน สิ่งนี้ครับจะเกี่ยวข้องกับนโยบายที่คุณนายกได้เลือกไว้ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างยานยนต์แต่ไม่ตรงกับความต้องการของนโยบายรายได้ที่คุณจะได้จะหายไป5เหรียญแต่อันนี้เนื่องจากว่าคันนี้มีนโยบายเพิ่มเงินสนับสนุนเหมือนกัน เฮ้ย ผมเล็งนโยบายคุณนายกไว้แล้วครับ ผมทำตามนโยบายของรัฐอยู่แล้ว ใช้ได้ ถูกต้อง เรียกแค่เลขาเนี่ย เพราะฉะนั้น 27 เหรียญตรงนี้รับเต็มๆ ว้าว สังเกตที่มุมซ้ายบนอีกทีครับคุณผู้ชมครับ ถามว่าสีนั้นคืออะไรคือจุดชาร์จที่สามารถเอายานยนต์ไปจอดชาร์จได้อย่างกรณีนี้คุณสามารถจอดในจุดชาร์จในเมืองจะเป็นโรงพยาบาลหรือมหาลัยก็ได้นะครับผมแต่ทีเนี้ยบนบอร์ดยังไม่มีจุดชาร์จเลย ยังไม่สามารถวางได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาวางไว้ที่หน้าตัวเองก่อน ตอนนี้ผมจอดรถคันแรกนะหน้าบริษัทผม ถูกต้อง ผ่านครับจบครับ ผ่านครับโอเค ผมทำเพื่ออะไรเนี่ย ไปที่คุณสีเหลืองครับเชิญ ผมซื้อเรือมาแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วครับ สร้างเรือ ผ่านครับ เอ้า ก็คือซื้อมาเพื่อแกล้งกูโดยเฉพาะ ไปที่พี่วัดครับ จ่ายมอเตอร์ไฟฟ้า 3 แล้วก็แรงงาน 2 ครับ โอเคครับ เพื่อผลประโยชน์ของมวลมหาประชาชน โอเค คืออะไรฮะ สร้างแท่นชาร์จครับ จัดไปแจมๆเมื่อคุณสร้างจุดชาร์จครับ รัฐก็เลยสนับสนุนเงินให้คุณนะฮะ เอาไปเลย 10 เหรียญครับ โอ้ แค่สร้างปุ๊บได้เงินเลย ได้ ถูกต้อง นอกจากนี้เขาก็จะมีบอกเลยว่าหากมียานยนต์ไฟฟ้าประเภทใดเข้ามาวางติดคือเข้ามาชาร์จ คุณจะได้รายได้จากการที่มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนด้วย ทีนี้เมื่อมีการสร้างไม่ว่าจะเป็นการสร้างชาร์จิ่งสเตชันเอง หรือจะมีการสร้างยานยนต์ไฟฟ้า คุณก็จะได้เงินสนับสนุนจากภาครัฐเพิ่มขึ้น อย่างที่บอกทีนี้เข้าสู่ช่วงจบรอบนะครับผมในการจบรอบนะฮะเริ่มต้นอย่างแรกคือเราจะเลื่อนตัวโทเค็นในตลาดขึ้นมา ราคาจะถูกลง จากนั้นก็เติมของเข้าไปในตลาดนะครับก็คือตอนนี้ถูกที่สุดจะอยู่ที่ชิ้นละ6 เหรียญ ให้เปรียบเทียบว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ แต่เมื่อผ่านไป1 รอบก็เหมือนเวลาผ่านไปเทคโนโลยีที่มันเคยใหม่ มันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น ถูกต้อง ราคามันก็ลดลง ใช่ อ่า ทุกอย่างก็จะค่อยๆถูกลงแล้วก็จะมีของมากขึ้นในตลาด เติมของเข้าไปในตลาดเสร็จนะครับเกมนี้เราใช้เป็นแรงงานรายวัน หากใครยังมีแรงงานเหลืออยู่ที่ตัว คุณต้องคืนกองกลางนะครับแต่ในส่วนของอุปกรณ์ยังอยู่เหมือนเดิมของเก็บไว้ได้ไม่เน่าไม่เสีย สุดท้ายครับเราจะทำการทิ้งแล้วก็เติมการ์ดเป้าหมายในมือของคุณนะฮะหากรู้สึกไม่ชอบรู้สึกเฮ้ยใบนี้สร้างยากเลยกว่าจะเก็บของได้ว่าตั้งเยอะดูไม่คุ้มเสียเวลาคืนได้ครับ สักหน่อยฮะสักหน่อย คืนใบหนึ่งนะโอเคหลังจากนั้นครับทุกคนก็จะทำการจั่วการ์ด EVGO กลับเข้ามือไป ให้ในมือเต็ม3 ใบเสมอ ทีนี้เมื่อจบเฟส 6เราก็จะดูว่าจบเกมหรือยังดู 2 อย่างครับ1คือมีจำนวนยานยนต์ไฟฟ้าในเมืองนี้นับว่ามีอยู่ในเมืองนี้ถ้ามีถึง15 คันก็ถือว่าข้อนี้เคลียร์นะครับผมอีก1อย่างครับต้องมีจุด Charging Station 5 จุดคือไม่รวมเรือนะคือมีการวางทายอย่างเงี้ยเข้าไป5 จุดถ้าครบ2 ข้อนี้จบเลยแต่ถ้ายังไม่ถึงเล่นกันต่อนะครับผมกลับขึ้นมาที่รอบแรกวนวุบกลับมานี่ก็จะมาที่การจัดลำดับผู้เล่นนะครับ ตรงนี้ที่ดิโอบอกว่ามันจะเป็นการจัดลำดับแล้วไม่ใช่สุ่ม ใช่มันจะจัดอย่างนี้ครับเริ่มต้นจากข้อแรกคือดูว่าคนที่ได้เงินสนับสนุนจากรัฐน้อยที่สุดจะได้เล่นก่อนแล้วก็ไล่ตามลำดับไปจากลำดับณตอนนี้คุณพี่เหลืองเนี่ยอยู่ล่างสุดแปลว่าเล่นก่อนแต่ทีเนี้ยตรงนี้เท่ากันเมื่อเท่ากันก็ไม่ใช่ว่าสับๆสุ่มๆไม่ใช่เขาบอกว่าให้ดูจำนวนการ์ดที่สร้างสำเร็จและเชื่อมต่อ Charging Station น้อยกว่าก็คือมีใครเอายานยนต์ไฟฟ้าไปวางบนบอร์ดได้มากกว่านั่นแหละซึ่งณตอนนี้พี่วัดไม่มีของพี่บอสมีหงายใบหนึ่งเพราะนั้นไม่นับถือว่าเท่ากันดูข้อต่อไปมีชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าน้อยกว่าคนน้อยกว่าได้เล่นก่อน ผมมี1 ชิ้นครับ พี่ไม่มี เพราะฉะนั้น0เล่นก่อนแปลว่าพี่วัดสีแดงจะกลายเป็นลำดับที่2 ตอนนี้รอบนี้ผมได้เป็นคนที่ 3 ถ้าผมจำไม่ผิดคือคนสุดท้ายได้เป็นนายกครับ ใช่ครับยินดีต้อนรับนายกใหม่ครับผม ได้ครับได้ครับได้ ครับ อยากได้นโยบายอะไรอะเรา อันนี้ผมแล้วแต่ท่านเลยครับท่านจะกรุณาเลยครับผม ขอนโยบายแบบเงิน เงิน พูดถึงเงินรับเงินสนับสนุนจากภาครัฐก่อนซึ่งทีเนี้ยลำดับตรงนี้มันเปลี่ยนใช่ไหมแปลว่าเงินที่ได้มันเปลี่ยนไปแต่พี่ตรงเหมือนเดิมก็อยู่ที่เดิมคุณเอาไป10 เหรียญก่อน
มีฟ้ากระแดงอยู่ที่ตรงนี้ 12 เหรียญรับไปเลยครับคนละ 12 พอยต์ครับได้เงินสนับสนุนจากภาครัฐเสร็จไปที่พี่บอสครับก็จะเอาการนโยบาย ซึ่งก็คือ4ใบที่เหลือที่ไม่ใช่ใบที่เล่นไปแล้วเอาขึ้นมาดูว่าอยากเล่นอะไร นโยบายต่อไปเนี่ยพวกคุณต้องชอบแน่ๆลดภาษีชิ้นส่วนครับ เบาเบา นี่ใบดีแปลว่าตอนนี้ในตลาดเนี่ยชิ้นส่วนตรงนี้มันเขียนว่า6เหรียญ7เหรียญอะไรก็ตามแต่ลดไป1เหรียญมันจะถูกลงทีละเหรียญมาที่การซื้อขายครับผมคุณตรงครับ เอาแดงมาก่อนสอง เอาแดงมาก่อนสองแปลว่า จะเป็น10ผมก็ซื้อไปเรื่อยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าซื้อก็ได้ใช้หรือเปล่า แต่ท่านนายกอัดฉีดมา เอาสีเขียวมาหนึ่ง เอาอีกครับอีก เอา 5 อีกครับมอเตอร์1ครับผม เอาคนมาสองแล้วกันนะครับ สองคนก็10เหรียญครับ ผมหมดแล้วฮะ ไปที่คุณวัฒนชัยครับ ผมขอแบตเตอรี่2 เฮ้ยขอไม่ได้ครับต้องซื้อครับ ซื้อครับ2 แล้วก็ขอซื้อมอเตอร์ไฟฟ้าสัก1ลูกแรงงานอีกสัก2คน แรงงานอีก2คนอันนี้10หน่อยครับ เกือบไม่พอจบครับ ผ่านนะโอเค ไปที่พี่บอสครับ ผมซื้อมอเตอร์3อันเลยครับผม ว้าว ซื้อแรงงานอีก2ครับเอาแบตเตอรี่ฮะแบตเตอรี่ก้อนนี้ แบตเตอรี่อีก7 เอา2เลยฮะ 2 เป็น14ครับ ครับ รวยจังวะ เขาได้เงินอัดฉีดจากรัฐมาเยอะ 14แล้วจบเทิร์นครับผม โอเค ซื้อครบเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาสร้างแล้วครับลำดับเดิมฮะพี่ตรงก่อนครับ มอเตอร์หนึ่ง ครับ คนสองแล้วก็ แบต2โอเคครบถ้วนได้รถยนต์ไฟฟ้ามา1คันนะครับผม แต่ยังวางไม่ได้ ทำไมล่ะครับ เพราะว่าไม่มีแท่นชาร์จของผม คุณต้องชาร์จ มหาลัย ที่มหาลัย อ๋อได้ตังค์ได้ตังค์ ใช่ถูกต้อง ได้ตังค์ ในค่าสร้างแล้วก็ไม่มีนโยบายอะไรเพราะฉะนั้นได้เต็มจำนวนนะครับ ทำอะไรอีกไหม ไม่ทำนะ งั้นผมมาที่ผมบ้างผมก็รถยนต์ไฟฟ้าครับผม ครับผม ใช้มอเตอร์แบตเตอรี่ 2 แล้วก็แรงงาน รับไปเลยครับ 2มีที่ชาร์จพอดีต้องการสีชมพู เอ้ย ชาร์จได้นี่ ชาร์จได้เลยก็เข้าไปเลย เสียบไปเลยป้าคุณวางบนกระดานได้ เพราะฉะนั้นเจ้าของแท่นชาร์จก็ได้รับรายได้ เขาเรียกว่าแบ่งปัน ใครเป็นเจ้าของแท่นชาร์จเหรอฮะ ก็คุณ ผมเองครับ เอ้ย อัดยายซื้อขนมยายครับ สุดๆกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา ไปที่พี่บอสต่อครับ ครับสำหรับผมนะครับนี่ผมใช้มอเตอร์3ประมาณ ต้องครับ 2ผมขอสร้างปั๊มครับเอ้ยในชานเมืองเนี่ยมันควรจะมีจุดชาร์จด้วย เขาเรียกว่ากระจายความเจริญ ใช่ ได้มาเลย 10 คอย 10 คอยด้วยความที่รถเนี่ยตอนนี้ผมมีแท่นชาร์จแล้ว ผมก็วางเลยครับ ถูกต้องชาร์จประกบปลั๊กเข้าไป โอเค เจ้าของที่ชาร์จรับรายได้ครับผม อ้าวขอใช้บริการเลยนะครับ ยินดีครับผม ใช้บริการเลยนะ ยินดีครับ แม่สร้างอะไรอีกไหมครับผม ไม่สร้างอะไรแล้วครับ จบในการสร้างของทุกคนครบแล้วเข้าเฟส6จบรอบนะครับ เติมของเข้าไป แต่ก่อนเติมเลื่อนราคาขึ้นมาก่อน ของในตลาดก็จะยิ่งถูกขึ้นและยิ่งมีมากยิ่งขึ้น มีใครมีแรงงานเหลืออยู่ที่ตัวไหม ไม่มีครับ ไม่มีเพราะฉะนั้นไปที่จุดสุดท้ายครับ มีใบไหนที่ไม่อยากได้ไหมครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นไปต่อเริ่มรอบใหม่จัดลำดับกันใหม่ครับผม คุณสีแดง ครับ รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐน้อยสุดเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนแรกแน่นอน สีเหลืองกับสีฟ้าครับ ใครจะได้เล่นก่อนเงินสนับสนุนจากภาครัฐเท่ากันดูที่จำนวนการ์ดที่ทำสำเร็จครับ 4 ครับ พี่ตรง 5 พี่ตรงมากกว่า พี่บอลน้อยกว่าเล่นก่อนครับ สีฟ้ามาก่อน สีเหลืองปิดงานครับ คุณเป็นนายกครับ ท่านนายกฮะท่านนายก ท่านนายกครับ เดี๋ยวขอนโยบายดีๆหน่อยนะครับ อะไรครับ รับเงินกันไปก่อน สีเหลืองกับสีฟ้าคนละ 22 ครับ เอ้ยผมคนที่2ว่ะอุ้ยพี่คนที่1ว่ะเฮ้ยเนี่ยแผนพี่เนี่ยพี่ตั้งใจไม่ใช้คนงาน เพื่อที่พี่จะมาช้อปปิ้งแหลกในครั้งนี้ ผมจะอัดฉีดเงินให้ เออ คุณเป็นนายกที่ดีจริง นายกสายเปย์เพิ่มเงินสนับสนุนฮะรับเงินสนับสนุนเพิ่มอีกคนละ1รอบครับออกนโยบายเสร็จแล้วนะครับไปที่ช่วงของการซื้อครับทำอะไรดี เอาคนก่อน โอเค เอาของที่อยู่นอกตลาดไปก่อน เพื่อสร้างเรือ แล้วก็ขอสีแดงสัก 3 3 บวก 3 บวก 4 เป็น 10 ครับ มอเตอร์ 16 ครับ บวกคนอีก 16 กับ 15 ครับ 31 ครับ 3 31 ครับ คุณไม่อยากจะสร้างแท่นชาร์จอะไรสักหน่อยเหรอครับ สร้างผมต้องสร้างท่านชาร์จ 20 ครับ โห เฮ้ยคุณพูดมาก็ดีแล้ว งั้น เอาเลยเหรอ เล็งท่านชาร์จไปเลยแล้วกัน เฮ้ยพูดเป็นเล่น สีขียว เอา สาม โอ้ย บ้าจริง คน 23 ครับ 2 โอเคผมพอแค่นี้ครับ พอแค่นี้นะครับ นี่ผมเหลือให้คุณเพียบเลยนะ ของเนี่ย โอ้ขอบคุณครับ คุณสีฟ้าครับเชิญ อย่างแรกเอาแบตเตอรี่3อันครับ 14 ครับ มอเตอร์2อันฮะ14บวก11ใช่ไหม 25 ครับ แล้วก็แรงงานอีก3คนครับ 40 ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอซื้อแบต2มอเตอร์1คน2 28 ครับคำนวณดีๆนะครับ นี่
ค่อนข้างจะท้ายเกมแล้ว อ้าวผมข้ามฮะจบแล้วครับ จบครับไปที่พี่ตรงครับ คุณจะสร้างแท่นชาร์จอะไรฮะ ผมสร้างแท่นชาร์จนอกเมือง อ้าวไปในเมืองดีกว่าในเมือง ในเมือง เอา ดิว เอาสีม่วง นี่คุณดิว ดิว ดิวผิดคนบอกเลยไม่จ คุณไปดิวเขาโด ำผมทำนิดหน่อย เชิญซื้อครับ เอาสีแดง2 ครับ14 ครั แบบ ตเตอรี่ 2 ก้อนครับ 14 เหรียญ แล้วก็เอาคน2ครับ ครับ คนอีก 2 ครับอีก 10 เหรียญครับ เอาอีกไหมฮะ พอแล้ว พอนะโอเค ซื้อของครบแล้วสร้างต่อเลยครับ สีแดงเชิญพี่วัดครับ เรือ1 ลำ ขอแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ใช่จ้ะ 1 มอเตอร์ 1 ถูกต้องจ้ะ เรือ2 ใช่ 2ครับ ครบถ้วนครับ 28 ครับ รับไป แล้วก็สร้างแท่นชาร์จครับ ตามที่ดิวกันไว้กับคุณบอส ครับผมสร้างปั๊มเลยฮะ สีม่วงตามที่คุณต้องการ เอ้ย สุดยอด วางตรงไหน เฮ้ยเขาเอา 10 เหรียญครับ ค่าสร้างชาร์จิ่งสเตชันรับไป ครับผมจ่ายอีก เอาอีกอะ 2 มอเตอร์ไฟฟ้า 3 แบตเตอรี่ แล้วก็คนงาน 3 เฮ้ย สร้าง อะไร ถเมล์ เอาแล้ว 30 เหรียญครับ รับไป รถมีอยู่แล้ว เอาการ์ดไป 2 ใบครับ 2 ใบสุดท้ายครับทำอะไรอีกไหมครับ ไม่ทำแล้วครับ หมดแล้วนะครับ โอเค ที่ชาร์จครบ 5 ยานยนต์ครบ 15 รอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ สามารถสร้างได้ ยังสร้างได้อยู่ โอเคครับ เกมจบรอบนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรรีบทำเลยฮะ นี่ก่อนนะฮะ ตามพี่วัดฮะ แบต2 คนงาน 2 มอเตอร์ 1 ครับ สร้างรถยนต์ 1 คันครับ นี่ครับ แล้วก็แปะรถตรงนี้กรึ๊บ ชาร์จไป สีแดงได้เงิน สร้างนี่ฮะ สิ่งนี้คือรถ 10 ล้อฮะ ซึ่งตรงกับนโยบายครับผม เฮ้ย ตรงกับนโยบาย เพราะฉะนั้นก็รับเงินเต็มๆครับ 45 เหรียญไม่โดนหักครับ 45 ครับ ชาร์จตัวเอง ชาร์จตัวเอง อ่าได้เท่าไหร่ฮะ อีก 8 เหรียญครับ เอา ลดไป แน่ เลย นอนสิฮะ ครับผม แล้วอันนี้ซื้อได้ไหม ของพอไหมล่ะ ไม่พอครับ อ่ะ บังคับจบเทิร์นครับผม โอเคครับ หมดแล้วนะครับ ไปที่พี่ตรงครับ ผมสร้างครับตามนี้ ตรงนโยบาย 30 เต็มเอาไป ใช่แต่ผมไม่มีแท่นชาร์จลงแล้ว ก็จะได้แค่ตังค์ ถูกต้อง จบฮะ เอาแค่นี้นะ แค่นี้ฮะ อ่า ก็ถือว่าเป็นอันจบเกม แต่ยังไม่จบ จะจบเราต้องรู้ว่าใครชนะครับเออ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดแต้มครับ เริ่มจาก 1 เลย Charging Station 1 แห่งที่คุณสร้างไว้ที่ละ 1 คะแนนครับ พี่บอสมี 2 ที่เพราะมีตรงนี้กับนอกเมืองอันหนึ่ง ครับ พี่วัดมี 2 ที่ตรงนี้ 2 แต้ม พี่ตรงมี 1 ที่ตรงนี้ 1 แต้ม คะแนนต่อมาครับ มาจากการที่คุณสร้างกันมาตลอดทั้งเกมนี่แหละ เอาที่คว่ำอยู่หน้าตัวเองเท่านั้นนะครับผม ที่หงายแบบนี้ถือว่ายังไม่สำเร็จไม่นับแต้ม ขอพี่ตรงนี่บวกไปอีก เมื่อกี้มีอยู่ 1 นะ บวกตรงนี้ไปอีกเท่าไหร่ฮะ 6 ครึ่ง 6 ครึ่ง กลายเป็น 7.5 คะแนน ของผมมีในใจ 2 ค่าปั๊ม 2 แล้วก็ค่ารถไฟฟ้าอีก 8 รวมเป็น อ่ะ 2 3 4 5 6 7 8 10 แล้วที่ บวก ปั๊ม กับ เท่าไหร่ Charging อีก 2 เป็น 10 อุ้ย เท่ากัน เสมอเอา เอ้ย 30 เหรียญที่อยู่ในมือคุณจะมีค่ากลายเป็น 1 คะแนนครับ เรามาดูกันว่าไอ้ที่เราดิวกันเมื่อกี้กูพลาดหรือเปล่า พี่ตรงของเดิมมี 7.5 บวกอีก 4 เท่ากับว่า 7.5 8 9 10 11.5 คะแนน พี่ ครับ เราเท่ากัน อ่ะ เรามาวางเงินทีละ 30 โอเค เออ เดี๋ยวเนี่ยสนุกมาเลย ผมเก่าๆ ผมวางก่อน 60 เลย โอ้โห เออ ผมมี30 อ่ะ ผมมี 30 อันนี้ผม 90 แล้วนะ อีก 3 90 เท่ากัน 13 แต้มเท่ากัน 13 แต้มเท่ากัน และมีเศษที่ไม่ครบใช่ไหม ใช่ ใช่ ท้ายเบรกสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เงินที่คุณเหลืออยู่ที่เป็นเศษไม่เต็ม 30 เนี่ย ใครเยอะกว่าคนนั้นชนะครับ เฮ้ย เอ้า มานับกันครับพี่ ผมมี 22 ครับพี่ พี่มี 15 พลาดอีกแล้ว ชิว อย่าลืมนะเรียกผมเป็นนายก EV นะทุกคนผมจะทำให้สังคมไทยเจริญไปด้วยรถไฟฟ้าครับ และก็เป็นอีกครั้งนะครับที่บอร์ดเกมไนท์คาบ้านนะครับ โอเค โอ้โหเดี๋ยวนี้เดือดมากเลยนะ โอ้โห ถ้าเกิดว่าดูวันนี้แล้วแบบมันมีตรงไหนนะยังงงๆ ไปดูในแฟนเพจของบ้านปูบีสปอร์ตไทยแลนด์ครับ ผมสอนเล่นแบบละเอียดยิบอยู่ในนั้นแล้ว เกมนี้น่าสนใจขนาดนี้ ถ้าอยากเล่นน่ะ คุณกำเงินมา เราก็ไม่ขาย เอ้ย กำเงินมาเยอะ คุยกันได้ ไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณอยากเล่นฟรีๆอ่ะไปที่ Community Page บล็อกกิรติหรือไปที่ Facebook Page บล็อกกิรติเราแจกที่ละ 15 กล่องว้าวใครตอบถูกใจกรรมการก็จะเลือกให้คุณรับไปเลย รางวัลละ 1 กล่องจำนวน 15 รางวัลต่อที่ 2 ที่รวมเป็น 30 รางวัลครับ ยอด ๆ แต่ที่สำคัญ
สำหรับการที่เราจะได้มาซึ่งเกมนี้ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณเลยครับผมสำหรับบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนครับ นี่คือผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติเลย จบแล้วครับ คลิปนี้แล้วเหมือนเดิมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่กดแชร์ Like Subscribe ไปเล่นบอร์ดเกมที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากเล่นนะครับ ครับ แล้วเจอกัน เย้